คนไทยทั้งประเทศที่ไปดูคอนเสิร์ตและเฟสติวัลอ่ะเขาอยากไปดูวงที่เขารู้จักและร้องเพลงตามได้แต่โคเอนดี้อ่ะเขาไปดูวงที่ไม่รู้จัก แต่สิ่งที่คุณจะได้อ่ะคุณจะได้สิ่งที่คุณไม่เคยได้ยินลิฟลี่เป็นลิฟต์ออนนอร์มาให้ประกาศนียบัตรว่าเป็นเทศกาลดนตรีที่มีวงดนตรีมากที่สุดในเอเชียโดยไม่มีแอลกอฮอล์สูงสุด251วงอ่ะพี่เอก็จัดได้ที่ทศภาคแต่ก่อนจะจัดทศภาคมีการเดินประท้วงด้วยโทรศัพท์มาอีกเฮงเอาไงเนี่ยทุกคนแม่งสงสัยแล้วนะตัดเลยตัดหมายถึงแต่กุญแจโกดังเราพร้อมที่จะติดคุกไปด้วยกันโอ้โหมันหนังหนึ่งเรื่องเลยตัดเรื่องเนี้ยตำรวจมาโคตรอินดี้จริงๆว่ะฮิตสตอรี่ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวแต่ผมเห็นที่พี่ไปทำข้าวกับคุณแม่อ๋อโคตรน่ารักเลยอ่ะมันไอเดียไอเดียมายังไงอ่ะพี่เฮงก็จริงๆก็น้องชายเขาทำก่อนหน้านั้นแหละครับเก่งครับตอนเก่งมีชีวิตอยู่เนี่ยเก่งก็ช่วยไปถึงก็ปลูกข้าวเพื่อดูแลป้าเป็นเบาหวานครับข้าวที่ปลูกเนี่ยมันเริ่มต้นจากเก่งเลยนะน้องชายที่เป็นนักร้องวงเย็นสุขเนี่ยแหละครับตอนนี้ก็ไปตั้งสายอยู่ข้างบนแล้ว เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปแจมกับมันก็ปลูกข้าวให้ป้ากินป้าเป็นเบาหวานครับก็พอถึงจุดที่เก่งไม่อยู่เราเอาไงดีอะเราไม่เคยทำการเกษตรเฮงจะเอายังไงดีอะป้าก็เสียไปก่อนน้องประมาณสัก3 ปีน้องมาเสียอีกครับโหอะไรวะเนี่ยก็เลยได้แนวคิดตรงทุ่งนาบอกตัวเองว่าเฮงมึงต้องอยู่สร้างสรรค์ละมึงมาสืบสานซะคำนั้นแหละเพราะชีวิตเราอยู่กับการสร้างสรรค์ตลอดเราอยู่กับการทำพรีเซนต์ถูกป่ะถูกป่ะพี่เราถูกเราอยู่กับความหยุดไม่ได้อ่ะถ้าหยุดก็จบใช่ใช่นะครับต้องพัฒนาอยู่ตลอดพรีเซนต์ต้องพัฒนาตลอดหาระบบนิเวศที่จะมาปักนู่นปักนี่มันอยู่โหมันอยู่ไม่รู้กี่ไอเทมอ่ะก็เลยรื้อระบบชีวิตใหม่ครับอยู่คำสืบสารเลยก็เลยไปถามแม่เมื่อก่อนน่ะอยู่กันแบบไหนบ้างเนี่ยเอาตรงๆเลยอยากรู้แม่บอกว่าสมัยก่อนทำนาเนี่ยไม่ใช้เคมีในน้ำมีปลาในนามีข้าวอันนี้คือของจริงเลยครับแล้วก็ทำตารางแอคชั่นแพนในการที่จะทำการเกษตรแบบทำอีเวนต์เราเนี่ยแหละใช้วิธีคิดโปรเซสแบบอีเวนต์แบบนั้นเลยเอามาทำกับเกษตรเราใช่แล้วรู้คอสต้นทุนตั้งแต่วันแรกถึงสุดท้ายก่อนแล้วเราก็ทำการทำตารางเราเอาข้าวมาทำในระบบปิดหน้าหนาวอ่ะเราให้คนมาช่วยเราหว่านเราใช้หว่านเราไม่ได้ใช้ดำเขาก็ตกใจว่าทำไมข้าวมันออกมาเม็ดตุ่มๆมันสม่ำเสมอกันหมดก็เราใช้ไตโคโดมากับจูอินทรีย์ S3 ไงแล้วก็แช่ข้าวบนในระบบปิดมันก็สวยงามแต่ที่ผ่านมาไม่ใช่ก็โยนลงไปเลยไม่แล้วไอ้สูตรอันนี้พี่เฮงไปก็เรียนรู้จากพี่ๆพักพวกไปถามครับผมรู้สึกอย่างเงี้ยมันดีแล้วก็พวกแมลงปากกัดปากดูดแล้วก็ใช้พวกเมทาคีโตต่างๆนะครับเพื่ออยากทำข้าวดีๆให้แม่กินจุดประสงค์คือจะทำข้าวให้แม่กินเท่านั้นแหละจุดเริ่มต้นของเฮฟวี่และของพี่เฮงมันมาจากโคตรอินดี้เราพูดคำนี้ได้เลยครับเพราะว่าเอาจริงๆนะโคตรอินดี้มันคือเทศกาลดนตรีที่ผมเชื่อว่าเราย้อนไปสักเกือบ20 ปีนะปี46เนี่ยก็21 ปีซึ่งต้องบอกว่าตอนช่วงที่มันเริ่มต้นแล้วมันเดินทางโคตรอินดี้นี่แม่งโคตรฮิตผมยังเดินเกาไข่อยู่เลยไม่เกาครับพี่เอเป็นพิธีกรดังแล้วจริงๆตามทีวีด้วยครับผมส่องอยู่แล้วก็ผมเองก็แบบเชี่ยเทศกาลแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะจุดเริ่มต้นตอนนั้นน่ะพี่เฮงมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นพี่เฮงทำอะไรดีกว่าตอนโคตรอินดี้โคตรอินดี้น่ะผมโคตรอินดี้มันเกิดมาจากก็ผมว่าสิ่งที่ผมพูดอ่ะมันก็คงเพื่อนๆพี่น้องหลายๆคนคงจะทราบแล้วครับผมก็คงต้องพูดในสิ่งที่มันเป็นจริงเนาะเรามาจากงานLive in a Day Live in a Day ใช่ครับ
คือออดิชั่นอะออดิชั่นผ่านของงานเดย์มันไม่ง่ายเลยอะ อ่า คือแบบส่งเทปคืออียุคนั้นน่ะ โอ้โห แม่งไอ้เหี้ยแมกกาซีนอเดย์อ่ะมาเขาจะมีงานนะงานแบบเนี้ยนะเป็นงานแบบเหมือนงานคอนเสิร์ตอินดี้หน่อยๆอะไร แล้วก็ เงี้ย ครั้งแรกที่อเดย์จัดด้วยที่ศูนย์วัฒนธรรมไทย อาจเป็นเทปด้วยนะตอนนั้นยังเป็นเทปด้วยมันเป็นปลายเทปต้นซีดีก็ส่งไปก็ไม่คิดว่าจะผ่านนะเพราะเพลงที่เราทำมันก็เป็นภาษาเรามันไม่มีภาษานี้ในโลกอ่ะเป็นภาษาที่เราคิดขึ้นมาเองโดยเก่งครับก็ผ่านปกติผ่านถ้าปกติถ้าออดิชั่นผ่านก็ไปเล่นเลยวันงานแต่ไม่ใช่ต้องไปออดิชั่นต้องไปเล่นสดที่Emergery Pub อีกครั้งหนึ่งต่อหน้าพี่อเดย์ก่อนที่จะไปสู่รอบแล้วผมก็เห็นตอนนั้นเราก็เห็นเพกาวเห็นสเลอร์นะครับเห็นหลายๆวงอ่ะพี่ๆหลายวงไปเล่นรุ่นเดียวกันใช่นะครับแล้วก็มีมาเจนต้าครับภูมิจิตวิงกี้เมอร์เดเลอร์อะไรเงี้ยครับปรากฏว่าก็ผ่านแล้วเราก็ไปเล่นต่างคนก็เล่นได้แค่2เพลง2เพลงเรารู้สึกมันเฮ้ยเราอยากเล่นอีกอ่ะอยากเล่นทำไงครับไอ้พุทธเนี่ยแหละก็โทรหาผ้ากุ้งครับแล้วก็โทรหาเก่งแล้วก็โทรหาอีก8วงเพื่อมาเจอกันหลังจากที่ไลฟ์ฟินาเดย์จบไปแล้วนะใช่นั่นแหละอันนี้แหละคือจุดเริ่มต้นเลยนะแล้วก็นัดเจอกันที่สวนสันติครับเพื่อมาก่อการทำคอนเสิร์ตด้วยกัน คือหมายถึงว่านัดกันแล้วก็ด้วยความที่ไอเชี่ย2เพลงไม่พอว่ะแล้ววันนั้นน่ะคุยกันแล้วมันไปตกผลึกยังไงมันกลายเป็นก็โคตรอินดี้ได้ยังไงพี่ตอนนั้นข้อมูลที่โยนออกมาเนี่ยใครมีกองเอามาใครมีอะไรก็เอามาเล่นพอคุยมานานๆนะพี่เอมันก็บานไปเรื่อยๆอะตามภาษาเราอะนะมันเป็นงานตอนนั้นแต่ละคนก็เพิ่งเรียนจบบางคนก็ยังเรียนอยู่เลยครับกุ้งรู้สึกเรียนอยู่ศิลปากรอยู่บ้างเพกาวติ๊กก็เรียนในมอบูอ่ะแล้วทุกเสาร์ต้องมาประชุมที่สวนสันติอ่ะแล้วต้องมาเราใช้หลักการแบบประชาธิปไตยเลยคือเอาจริงเอาจังกันแล้วใช่ก็แบบสุดท้ายก็โอเคเฮ้ยตอนแรกจะเป็นแบบร้านหรือเป็นอะไรตอนนั้นก็เป็นโรงหนังเป็นโรงหนังโป๊ไม่ได้ก็แบ่งหน้าที่กันแล้วคราวนี้เข้าสู่โหมดการแบ่งหน้าที่หาครับไอ้นี่ไปหาทีมนี้ไปหาสถานที่ไอ้นี่ทำสิ่งพิมพ์ไอ้นี่ออกแบบก็เป็นอย่างนั้นเลยนะก็คือแบ่งกันคนละไม้คนละมือแบ่งกันคนละไม้คนละมือแล้วชื่อโคตรอินดี้นี่ใครเป็นคนโพ่งขึ้นมามันมีการโหวตชื่อคือเฮงเองก็เสนอนะคอนเสิร์ตสวดพานยักษ์ใหญ่ดีแล้วที่ไม่ผ่านถูกต้องพี่เอถ้าผ่านนะภาพช้ำแน่เลยก็มีหลายชื่อครับจนโคอินดี้เนี่ยชื่อเนี้ยภาคกุ้งเป็นคนตั้งแล้วทุกคนก็โหวตอะไรเงี้ยเขาก็สายคิดนะครับก็สุดท้ายเราชอบชื่อโคอินดี้ก็เลือกโคอินดี้แล้วก็ประชุมกัน3เดือนครับหุ้นตังกันจัดคนละ 1,999 บาทจนไปจัดที่โรงหนังเก่านิวแหลมทองกุดจับในอ้วนอันนี้คือครั้งแรกก็แฮปปี้ครับคนก็ประมาณ500 คนครับ500 คนไม่รู้ฝนตกรถติดไม่มีที่จอดรถไม่มีความถูกต้องเลยในการจัดงาน ซึ่งตอนนั้นพี่เฮงก็ยังไม่เคยจัดก็จริงๆก็เคยจัดไหมก็จัดในโรงเรียนเก็บตังค์ทั้งโรงเรียนคนละ20ก็มีประสบการณ์อะไรแบบนี้มาบ้างก็ไม่ได้เป็นผู้จัดแต่อยากทำครับก็เดินทั้งโรงอาหารอะไรเงี้ยมีที่เก็บจานก็เลยรู้จักคนเยอะเอาช่วงเวลาเก็บจานนั่นแหละอยากดูคอนเสิร์ตป่ะเปิดโลกกิจกรรมมา20เขามาตั้งแต่สมัยเรียนว่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เอมันมาอะไรเงี้ยมันก็ไปของมันโดยธรรมชาติอ่ะก็นั่นแหละครับก็จนเกิดโคเอนดี้ขึ้นมาวันนั้นครั้งแรกมันเป็นยังไงบ้างพี่เฮงหมายถึงว่าบรรยากาศมีศิลปินกี่วงมีศิลปินตอนนั้นนะครับก็คือผู้จัดศิลปินคือผู้จัด8 วง8 วง8 วงหุ้นตังกันจัดโรงหนังเก่าๆชั้น2มันกระเพื่อมรีบลงมาด่วนจะถล่มคนปรากฏว่าคนแตกล้นโรงคนล้นโรง20 ปีที่แล้วมีแถลงข่าวด้วยนะมีแถลงข่าวด้วยนะนะครับก็มีแถลงข่าวร้านตรงถนนพระอาทิตย์ในตอกเล็กๆกันแหละ
จัดงานแถลงข่าวกัน จัดการแถลงข่าวอยากจัดโคตรชอบเลยว่ะ ไม่มีความรู้อะไรกันหรอก โคตรเฟี้ แต่ ยว อยากทำอ่ะก็ทำเอาให้ครบ เอาให้มันครบแล้วกันตามความรู้สึกเราอะไรเงี้ย ครับ ก็มีความสุขมาก คนมาดูมีความสุข กี่ชั่วโมงพี่เฮง โหรันกันตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเลยนะจนถึงมืดอ่ะเพื่อนๆน้องๆตอนนี้ก็คงโตกันหมดแล้ว ครับ นะครับเพราะเราก็โตแล้วนะครับเราเรียกว่าเราเป็นวัยรุ่นตอนโตแล้วกันนะก็มันก็พูดเดียวถ้าถามคำเดียวก็มีความสุขแล้วก็จากไลฟ์ฟินาเดย์อ่ะพี่เฮงบอก2เพลงอ่ะไอตอนโค้ดอินดี้ครั้งแรกซัดไปคนละเท่าไหร่โหก็เล่นกันคนนึงก็มีชั่วโมงก็เกือบนะครับเกือบแล้วได้พูดได้อะไรเต็มที่อ่ะไม่ต้องเร่งมันคืองานของเราใช่มันคืองานของเราแล้วคนที่ไปก็น่าจะร้องเพลงตามกันได้เนี่ยน่าจะมีวงเพลงกาวบ้างแล้วเพลงกาวก็เริ่มจะเข้าลิฟต์สตูดิโอแล้วนอกนั้นก็เขาไปดูวงที่ไม่รู้จักไปสนุกไปดูคือต้องทำความเข้าใจนะว่าถึงจุดนี้คือแบบคนไทยทั้งประเทศที่ไปดูคอนเสิร์ตและเฟสติวัลอ่ะเขาอยากไปดูวงที่เขารู้จักและร้องเพลงตามได้เอาทั้งโลกเลยดีกว่าครับแต่โคเอนดี้อ่ะกูไม่สนคือแบบต้องคิดอีกถ้าเกิดคุณจะไปเฟสติวัลสักงานหนึ่งแล้วคาดหวังว่าจะไปเจอศิลปินและบทเพลงที่คุณคิดว่าคุณร้องตามได้อ่ะคุณอย่าไปโคตรอินดี้ครับคุณจะไม่ได้สิ่งนั้นใช่คุณจะไม่ได้สิ่งนั้นแต่สิ่งที่คุณจะได้อ่ะคุณจะได้สิ่งที่คุณไม่เคยได้ยินคุณจะได้ประสบการณ์อะไรบางอย่างคุณจะได้อะไรใหม่ๆแล้วกันครั้งแรกอ่ะพี่เฮงตอนนั้นเก็บบัตรคุณเท่าไหร่69 บาท69 บาทกระดาษวิจบัตรมันเริ่มเลยนะบัตรไซส์ประมาณครึ่ง A4 อ่ะบัตรใครครึ่ง A4 มันการ์ดอ่ะพิมพ์สีเดียวอ่ะ69 บาทตีไป70 บาท500คน3,500 บาทก็ประมาณก็แล้วก็หุ้นตังกันอะไรเงี้ยซึ่งพี่เฮงบอกผมว่าลงขันกัน 1,999 ต่อวงใช่ขาดทุนแน่ๆตอนนั้นรู้สึกว่าจะก็มีสปอนเซอร์ไหมไม่มีก็รู้สึกจะไม่ขาดนะอ๋อเหรอเหลือฟิตเหลือมากินข้าวกันเหลือมากินข้าวเพราะเราประหยัดเครื่องเสียงตอนนั้นก็ใช้พี่โหน่งโคโคนัทก็มาช่วยทุกคนมาช่วยอ่ะค่าที่ก็ไม่กี่บาทวงก็ไม่ได้มาเสียค่าวงพวกเราก็จัดเองเล่นกันเองสตาฟก็มีอาสาสมัครมาช่วยทำให้เกิดโค้ดอินดี้ครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นมันเกิดความคิดซนๆอะไรอีกฮะก็พอครั้งแรกมันก็ติดใจมีความสุขเสพติดแล้วก็ไปต่อก็ไปจัดที่ครั้งที่2ก็รวมตัวกันอีกนะครับเริ่มเปิดวง ก็ไปจัดที่ธนบุรีรามา35โบคราวนี้ใหญ่ขึ้นก็ใหญ่ขึ้นคนก็1,000 กว่าคนอะไรเงี้ยแต่ว่ากติกาในการรับสมัครพี่เอลองฟังให้ดีนะครับเป็นกติกาที่พวกเราในทีมเนี่ยก็ถกเถียงกันพอสมควรนะเรารับสมัครโดยวงไหนส่งก่อนให้เล่นก่อนแล้วจะรู้ได้ไงอ่ะว่ามันเล่นดีหรือไม่ดีไม่มีออดิชั่นไม่มีวงไหนส่งมาก่อนเราให้เล่นก่อนมีวงนะครับส่งมาก่อนจากพิษณุโลกเพี้ยนหมดเลยทุกอย่างผิดเพี้ยนอ่ะแต่ก็ให้เล่นก็อีกครึ่งนึงก็เถียงกันว่าจะเอายังไงเนี่ยขึ้นไปมาเล่นอย่างนั้นอ่ะสุดท้ายเราก็ต้องเคารพกติกาก็ให้เล่นจนทุกวันนี้ก็กลายเป็นพี่เป็นน้องแล้วมันก็ขึ้นไปเล่นแล้วมันก็พูดเลยว่าขอกำลังใจอะไรสักอย่างอ่ะลงไปแบบไปไหว้อะไรเงี้ยกับกลายเป็นภาพคือทุกคนให้กำลังใจน้องๆมันอ่ะเป็นอีกแบบนึงเชี่ยโคตรเจ๋งเลยว่ะแบบรั่วแบบสายก็เพี้ยนอ่ะส่งมาเนี่ยแบบถ้าเป็นสมมติถ้าเกิดเป็นวิธีคิดแบบปกติอ่ะไม่มีทางเลยแล้วทำไมมันถึงมีกติกาที่พี่เองตั้งกันในทีมว่าแบบไม่ต้องออดิชั่นหรอกใครมาก่อนได้ก่อนอะไรเงี้ยอะไรก็ได้ที่ไม่อะไรก็ได้ที่เรารู้สึกเราอยากจะทำมันนั่นคือกติกาเราจะสร้างกติกาของเราขึ้นมาเองนั่นสมชื่องานนะโคตรอินดี้เลยว่ะแต่ถ้าย้อนกลับไปถ้าเรามีองค์ความรู้เราคงไม่ได้ทำแบบนั้นอย่างแน่นอนก็จริงไม่ได้ทำแน่นอนทำแบบไม่รู้แต่รู้สึกมันแบบเนี้ยมันดีอ่ะแล้วเราใช้ไว้ให้มันแม่งมันว่ะเอาเว้ยเอาทุกคนแม่งแบบทุกคนแม่งมองตาเอาไงเอาดิเอามึงเอากูก็เอาแม่งมันคือแค่เนี้ยแบบมึงเอาก็เอาเลยมา
แต่ผมชอบที่พี่เฮงพูดนะถ้าวันนั้นเรามีองค์ความรู้หน่อยอ่ะเราคงอาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นไม่มีทางตั้งแต่ครั้งแรกที่จอดรถก็ไม่มีทางวันเวย์งงไปเองยังหลงเลย ตอนเซตอัพอ่ะที่วุ่นมากอ่ะมันไม่มีอะไรที่อำนวยความสะดวกอ่ะแต่หลังจากนั้นเนี่ยครับมันก็เดินทางมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอก็เดินทางมาก็จนมาครั้งนู้นก็1,000 กว่าคนตำรวจปิดงานครั้งที่2ตำรวจปิดงานพี่เอทำไมอะปิดงานเพราะว่าก็ไม่ได้เสียงดังนะก็โดนปิดอ่ะผมก็ไปเคลียร์ตำรวจก็เอามือไปขอตำรวจอ่ะไปไหว้ส้นตีนตำรวจมันก็ช้อนพี่เขาก็ช้อนมือขึ้นมาไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอกก็ไม่ได้หรอกคือผมทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนได้เล่นอ่ะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ก็ขอแบบมันวุ่นวายมากมันวือมากเพราะตำรวจมาแล้วรถกงขังมาแล้วก็วงเพกาวไม่ได้เล่นภูมิจิตไม่ได้เล่นพุทธมณฑลโปรเจกต์ไม่ได้เล่นก็คือปานินเต็มบ้านตุนนะครับก็ไม่ได้เล่นเราก็ขึ้นไปประกาศกำลังร้องอยู่อ่ะภาคกุ้งก็ต้องหยุดกลางอากาศตำรวจชี้แล้วอ่ะแล้วคนดูแม่งเต็มลำเลยเต็มห้องอ่ะเต็มโรงหนังอะแมตช์นั้นอ่ะโหแม่งแบบก่อยอ่ะเซ็งอ่ะแม่งหยุดกลางคันมีโหบ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็ยอมรับสภาพอ่ะตอนนั้นก็คิดแบบเด็กๆอ่ะก็คิดแบบเราพ่อแม่ไม่ได้ชื่อเสียงใหญ่โตเราไม่มีเส้นสายมันก็ได้เท่านี้แหละแต่บางงานแม่งปิดได้ตี 2อ่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำไงก็ต้องยอมรับสภาพก็ต้องบอกพี่เอนะอีกหนึ่งอาชีพที่ผมทำอ่ะผมรับทำป้ายแล้วผมไปทำ Extreme Dream Concert อ่ะที่เซ็นเตอร์พอยต์ผมเป็นคนทำป้ายตั้งแต่ครั้งแรกครั้งที่2ที่พี่เห็นอ่ะพี่ฝนมาให้ผมทำพอครั้งที่2ปี47อ่ะมันจัดไม่ได้แล้วผมก็มั่วตัวอยู่แถวเซ็นเตอร์พอยต์อ่ะใช่ไหมครับตรงนั้นนะมี Extreme Dream Concert นะพี่ฝนก็โทรมาในช่วงเวลานั้นมันเหมือนหนังอ่ะเฮงพอดีพี่จะทำอินดี้อินทาวเฮงมาทำไหมไปเดี๋ยวครับพี่แต่ผมขอโคอินดี้ไปก่อนด้วยนะผมขอโคอินดี้ไปลุยก่อนเลยได้ไหม โอ้หาที่เล่นอยู่ครับแล้วค่าเช่าที่ตรงอินดี้อินทาวมัน 50,000 นะพี่เอโคตรแพงอ่ะไม่มีตังค์หรอกแต่ผมก็บอกพี่ฝนก็บอกมาทำได้แต่พี่มีงบให้เท่านี้นะเฮงทำได้เปล่าผมบอกผมทำได้แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเราจะมีโอกาสได้เหยียบแผ่นดินตรงนั้นได้อยู่ตรงนั้นเมื่อไหร่ใช่ไหมครับก็ตัดสินใจก็ไปเลยก็ได้เอาเพลภูมิจิตเพกาวเอาเพื่อนๆไปเล่นคนดีก็ที่ไม่ได้เล่นก็ไปต่อตรงนั้นก็นั่นแหละครับก็เริ่มจากตรงนั้นอินดี้ทาวเฮงก็คือผมเฮงเองก็เป็นคนหาของ DIY หาวงหาเครื่องเสียงและซาวด์เป็นพิธีกรเองโหทำอยู่ประมาณน่าจะ6 ครั้งอ่ะคนเดียวแล้วทำทุกหน้าที่ด้วยทำทุกหน้าที่ถามแบบตรงๆได้ไหมครับเพื่ออะไรเอาจริงนะถ้าณตอนนั้นนะผมอยากอยู่ตรงนั้นผมอยากทำตรงนั้นมันคือโอกาสผมไม่รู้ว่าข้างหน้าผมจะเจอไงแต่ผมขาดทุนทุกครั้งนะพี่เอมันต้องขาดทุนอยู่แล้วแหละผมเท่าที่พี่ฟังถึงพี่จะไม่ได้บอกตัวเลขผมแต่พี่บอกตัวเลขใช้ได้ครับแต่ผมก็ถือว่าผมว่ามันคุ้มอ่ะถ้าคนอื่นมองว่าโอเคมันเป็นการมันคือตัวเลขที่ขาดทุนครับแต่ผมมองว่ามันคือกำไรของเด็กคนหนึ่งอ่ะได้ไปเหยียบบนแผ่นดินตรงนั้นอ่ะผมคิดแบบนั้นนะครับเพื่อนก็บอกมึงอะบ้า ผมก็ไม่รู้ไปตอบเป็นยังไงเราก็ตอบวิชาการปรัชญาอะไรก็ไม่เป็นนะผมไม่รู้ก็กูจะทำอ่ะก็กูก็ไม่ได้กินได้เที่ยวน้อยลงแค่นั้นเองครับใช่ไหมครับผมไม่มีชีวิตไปนั่งร้านวงเหล้าคนดีไม่เคยนัดกินเหล้ากันเลยนะครับไม่เคยนัดมากินข้าวอะไรเป็นกวนไม่มีไม่มีแบบเป็นตั้งวงปาร์ตี้ไม่มีอ่ะมีงานศพเพื่อนมั่งงานศพน้องมั่งงานแต่งอะไรเงี้ยไม่รู้มันธรรมชาติอ่ะครับพอเสร็จศึกเราก็แยกย้ายแต่ข้างในมันคิดถึงอยู่ทุกวันนะเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันอีกแต่โคอินดี้เรา40 คนเราไม่เคยทะเลาะกันเลยนะโคตรดีเลยผมยังงงเลยพวกเรารอดมาได้ไงวะมันเป็นเพราะความตั้งใจอยู่แล้วปะที่แบบไม่อยากให้มันเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นอะไรถูกต้องแล้วเราก็พูดเลยถ้าอยากเราก็เคยผมก็เคยพูดถ้าเราอยากไปหาเงินกับมันไปหาเงินกับอย่างอื่นครับ
ให้คนที่มัน ให้มันอยู่ของมันแบบนี้ให้มันอยู่อย่างเงี้ยแหละแล้วมันก็อยู่จริงๆแต่ว่าหลังจากนั้นมันค่อยๆพีคมาเรื่อยๆเลยนะก็พีคก็พีคไปถ้าพีคที่สุดน่าจะนางเลิงปะนางเลิงก็พีคมีอยู่ช่วงหนึ่งพีคอยู่มีอยู่ช่วงหนึ่งครับแล้วก็มันก็ลงมันก็อยู่อย่างเงี้ยคนดีมันจะอย่างเงี้ยคนดีมันจะมีความผูกพันกับบ้านเมืองอยู่ตลอดมันจะมีเดี๋ยวแม่งมีสถานการณ์นี้เกิดโหจะจัดอีก2 อาทิตย์รถบัสไหม้หน้าสนามม้าครับแล้วบังเกอร์ก็อยู่นะแต่เราจะจัดอะแล้วข้างในก็ให้จัดด้วยนะแต่มีบังเกอร์อยู่หน้าผมจำได้ว่าปีนั้นรู้สึกผมไปตอนแรกจะไปตอนแรกจะไปชื่อว่าตอนประเทศไทยสันติภาพจงบังเกิดใช่แล้วก็สุดท้ายเราก็รั้นไม่อยู่ก็จะพูดตอนนั้นก็รั้นอ่ะแต่ผมว่าโชคดีที่ไม่ได้ทำไม่งั้นอาจจะเกิดอะไรก็ไม่รู้โค้ดอินดี้มีทั้งหมดกี่ครั้ง15ป่ะ16ใช่จริงๆก็ประมาณ16 ครั้งซึ่งก็ต่อเนื่องมาโดยตลอดไม่ต่อเนื่องก็มีหยุดน้ำท่วมมั่งเจอการเมืองบ้างเจอการเมืองด้วยครับบางปีเราน้ำท่วมเราก็ใช้ชื่อตอนว่ากระแสน้ำมันจะแรงกว่ากระแสใจได้ยังไงวะเวทีคลอง3 วาทวีวัฒนาบางเลนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้เงินมาก็ไปบริจาคเอารถทหารนี่แหละเข้าไปในพื้นที่ไกลๆลึกๆคอนเซปต์แต่ละปีอ่ะ มันตั้งจากอะไรตั้งจากกระแสตอนนั้นอย่างเงี้ยเหรอพี่เฮงหรือมันยังไงกระแสบ้านเมืองทุกสิ่งตอนนั้นมันกำลังมีอะไรอยู่เราก็เอามาเลยแต่เอามาเนี่ยเราก็ต้องถามว่าเราเอามาแล้วเราทำประโยชน์อะไรให้ได้บ้างไม่คือเราไม่ได้เอามาแค่เอามาแต่อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการทำจริงๆคือว่ามันทำประโยชน์อะไรได้บ้างต้องมีประโยชน์ก่อนเลยถ้าไม่มีมันไม่มีประโยชน์ไม่ทำมันต้องมีประโยชน์ก่อนถึงจะทำโคตรเจ๋งเลยว่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ยึดตลอดเลยนะแล้วจากครั้งแรกครั้ง2ครั้ง3อะไรเงี้ยพี่เฮงมันค่อยๆฮิตขึ้นมาเรื่อยๆได้ยังไงผมถามในมุมคนจัดได้ไหมพี่เฮงมาร์เก็ตติ้งเวลาคุยกับบนโต๊ะนะผมจะได้ยินนะพี่ๆก็จะพูดว่าต้องสร้างคอมมูนิตี้มาร์เก็ตติ้งต้องสร้างคอมมูนิตี้มันถึงจะยั่งยืนครับใช่ไหมก็เติบโตจากการสร้างคอมมูนิตี้ของเราแบบธรรมชาติเราไม่ได้รู้ว่ามันทำยังไงหรอกแต่เราทำจนมันมีคนขึ้นมาแล้วกันค่อยๆปั้นค่อยๆทำมันขึ้นมาถ้าภาษามาร์เก็ตติ้งคือมึงสร้างคอมมูนิตี้แต่ผมไม่รู้ว่าสร้างคอมมูนิตี้แต่กูมีเพื่อนแต่มันธรรมชาติมากๆคือจากการก่อร่างสร้างโค้ดอินดี้มันเลยทำให้คนค่อยๆเห็นว่าเราทำอะไรได้บ้างเขาก็มีอะไรนะมีคนนี่มีดนตรีใช่ไหมครับมีของอยู่บ้างก็เขาก็คงเห็นตรงนั้นนะเนาะถ้าเราบอกครั้งที่มันพีคที่สุดของโค้ดอินดี้สำหรับพี่เฮงนะน่าจะเป็นครั้งไหนเอาครั้งที่แย่ก่อนเลยไหมเอาแย่ก่อนก็ได้ครั้งแย่ไม่ครั้งแรกครั้ง2ยังไม่แย่เหรอโดนปิดไม่แย่จริงว่าโอเคครับครั้งแย่ที่สุดครั้งที่3เนี่ยจัดวันศุกร์ฝนตกรถติดเด็กสอบไม่ดูทิศทางลมไม่ดูอะไรเลย คนประมาณ300เจ้าของโรงหนังก็จัดโรงหนังอีกนะจัดโรงหนังตรงสะพานควายผู้จัดการโรงหนังเดินตามไปยอดเลยกลัวเพราะเราไม่มีจ่ายคนมันน้อยครับคนประมาณ300พี่เอกี่วงวันนั้นขึ้นเล่นเยอะนะก็เยอะก็เยอะแหละเยอะเลยคน300น้อยกว่าครั้งแรกอีกโหเดือดมากก็ทำไงครั้งที่4พอดีแล้วนะไป10 ปีโจยบอยจากที่ทศภาคอารีนาโกดังเหลืองครับเท่มากโหเราเห็นแล้วแบบโอ้โหโกดังนี่ตอนนั้นปี49มันเท่แล้วพี่นะครับภูก็จัดที่นั่นโอ้โหมันตอนนั้นตรงนั้นน่ะแม่งที่แบบสุด คือผมมาชี้เลยพี่เอโคอินดี้ครั้งที่4จะมาจัดที่เนี่ยครั้งที่3แม่งเพิ่งผ่านไป300 คนนะใช่จริงคือแบบเอาแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องเป็นราวเลยคันนี้วุ่นวายแล้วอ่ะครับจะเล่นใหญ่มันกี่ตุมันคือที่ถากทำแบบตอนนั้นก็คิดตอนนั้นเราก็29เนอะครับ29ยังไม่ถึง30ก็สดก็เลยกำลังสดเลยก็แบบคือผมมาอยากรู้ว่าคนรักโคอินดี้จริงๆกี่คนถ้ามันไม่ใช่ก็จบไปเลยถ้ามันไม่ใช่จริงๆก็จะไม่มีเป็นครั้งวัดใจวัดเลยโดยการ
จัดที่นั่นเราไปที่นั่นไปติดต่อที่นั่นเช่าสถานที่ที่นั่นเดินหาสปอนเซอร์การหาสปอนเซอร์นี่ก็เดือดเราโนเนมอ่ะผมต้องดูหนังสือพิมพ์อ่ะผมอยากไปเจอตัวผมก็ดูหนังสือพิมพ์ดูทุกวันอ่ะดูว่าจะมีงานที่ไหนเจ้าเนี้ยจะไปออกงานที่ไหนบ้างจนผมเจอแล้วผมไปดักหน้างานเลยเอาจริงอ่ะคือลุยโหตึกเดอะสไตล์ไบโอต้าผมขึ้นไป3 รอบอ่ะในตลอด2 เดือนใช่ขึ้นไป3 รอบยังไม่ได้อ่ะผมว่าผมไปเกือบทุกที่อ่ะเดินเองลุยเองหาวิธีเองนัวหมดอ่ะเล็กกลางใหญ่ แล้วสุดท้ายครั้งที่4ผลออกมาเป็นไงฮะโหครั้งที่4นะพี่เอเราแถลงข่าวที่เซ็นเตอร์พอยต์ครับเท่ปะเชื่อเหมือนปุ๊บอย่างเงี้ยนะก็ขอบคุณเซ็นเตอร์พอยต์แหละผู้ใหญ่มาหมดเลยนะสปอนเซอร์อ่ะมางานเด็กๆอ่ะผมแบบยอมเลยนะผมคิดถึงวันนี้นะโหคนระดับนั้นนะมางานมาให้เกียรติเราขนาดนั้นเลยเหรอขนาดทุกวันนี้ผมจัดอ่ะบางทีผมยังไม่ได้รับเกียรตินั้นเลยนะผมรู้สึกว่ามันคือความใส่ใจอ่ะครับกับคนทำงานสำหรับผู้ใหญ่ยุคนั้นนะผมว่ามันจริงใจกว่าเยอะคือถ้าเขาให้เขาไม่ได้ให้แค่เงินหรอกมันให้ใจเลยอ่ะเป็นครูเลยนะพี่พวกนั้นอ่ะเขาถามเลยอ่ะแค่สนับสนุนอ่ะเฮงต้องไปคิดว่าเฮงจะทำอะไรให้เขาได้บ้างไม่ใช่แค่โลโก้มาแปะครูเลยนะนั่นน่ะคือครูเลยผมไม่บอกกันแบรนด์ไหนแล้วกันเป็นครูหมดเลยอ่ะเขาแบบเราเป็นเด็กอ่ะเราไม่รู้กระบวนการของงานขายหรอกครับพี่เอครับเข้าไปแบบซื่อๆบื้อๆเลยอ่ะจะทำอย่างเดียวอ่ะใจมันเอาอ่ะเราจะเอาแต่วิธีการไม่ได้นั่นแหละครูผมเลยซึ่งสุดท้ายครั้งที่4ครับก็ได้จัดที่ทศภาคก็จัดได้ที่ทศภาคแต่ก่อนจะจัดทศภาคมีการเดินประท้วงด้วยโอ้โหมันหนังหนึ่งเรื่องเลยเรื่องเนี้ยคือทศภาคอารีนาเนี่ยตอนนั้นน่ะเขาเช่าพื้นที่การแถลงประเทศไทยแล้วผมรู้สึกว่าเขาคงจะเลิกโครงการทศภาคก่อนสัญญาครับแล้วเราแถลงข่าวแล้วเหลืออีกประมาณสัก2 อาทิตย์อ่ะเราก็ไปดูที่ว่าโอเคไหมอะไรนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยพอไปถึงผมเห็นคอยแอร์กำลังยกออกไม่กำลังลื้ออย่างเงี้ยกำลังลื้ออ่ะเฮียกำลังลื้ออ่ะหูแต่เราทำสัญญาเราอะไรไปหมดแล้วปะทำแล้วก็ลื้ออ่ะเขาลื้อแล้วอ่ะทำไงอ่ะหูวุ่นเลยผมก็โทรไปหาเขาก็อธิบายว่าตอนนี้เขาเลิกกิจการแล้วกลางอากาศผมก็ไปที่การท่าเรือประเทศไทยก็สรุปว่าตกเป็นคดีกันอยู่ยังไม่จบนั่นหมายถึงพื้นที่ตรงนั้นไม่มีใครสามารถที่จะเข้าไปทำอะไรได้ใช้เวลาประมาณร่วมเป็นอาทิตย์อ่ะขึ้นลงการท่าเรือประเทศไทยอ่ะเพราะต้องเอาให้ได้จนทะลวงไปถึงหน้าห้องผู้ใหญ่แล้วกันครับก็จนเจอสุดท้ายก็ไม่ได้เพราะมีแง่กฎหมายที่ทศภาคเขาก็สงสารผมนะครับผมก็ไปหมดทั้ง2 ฝั่งอะไรเงี้ยเจรจาอะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็ต้องไปหาที่ใหม่เพื่อที่จะประกาศว่าโอเคเราจะไม่จัดที่ทศภาคอารีนาจะไปจัดที่ท่าเรือการท่าเรือแห่งประเทศไทยมีสนามกีฬาเราก็ไปพอไปถึงก็มันก็ใกล้งานแล้วอ่ะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วพี่เอมันเครียดมากอ่ะก็ไปที่สนามกีฬาดูสนามกีฬาแล้วมันก็ไม่แนวอ่ะสมัยก่อนเราใช้คำว่าแนวแนวสำหรับเด็กอินดี้อย่างเราต้องแนวมันต้องแนวอ่ะไม่แนวไม่แนวอ่ะแล้วก็ไปได้ที่ไปเดินไปเรื่อยๆผมก็ไปคนเดียวนี่แหละก็ไปเจอที่ตีแบดโกดังตีแบดครับแล้วมันยุคนู้นอ่ะมันเท่พื้นไม้ปาเก้ข้างๆโครงสร้างโหสวยเลยเนี่ยแหละใช่เลยมองแล้วใช่เลยทดแทนที่เดิมได้ครับผมก็เลยเข้าไปถามยามเขาบอกว่าต้องไปติดต่อเขาเรียกว่าผอ.สำนักการกีฬาแห่งประเทศไทยสวัสดิการของการท่าเรือแล้วกันครับผมก็บอกว่าแล้วท่านอยู่ป่ะครับท่านกำลังตีแบดอยู่แล้วงานกำลังเราจะต้องได้อ่ะเขาตีเทนนิสแต่อยู่คอร์ตข้างในครับผมก็ไม่กล้าผ่ารอเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วดวงอาทิตย์กำลังจะตกอ่ะไม่ไหวแล้วจนสุดท้ายมันมีลูกหนึ่งผมจ้องทุกครั้งอ่ะถ้าเมื่อไหร่ลูกมันไกลๆผมมีจังหวะผมต้องเข้าไปชาร์จแล้วมีอยู่ครั้งนึงอ่ะมันไกลแล้วมีจังหวะที่ผมเข้าไปชาร์จได้
ผมก็เข้าไปเลยเพราะอาทิตย์มันจะตกแล้วมันจะมืดแล้ว ครับ ไม่ไหวแล้วหัวใจแม่งเต้น ผมก็เข้าไปรายงานตัวสวัสดีครับท่านผมเฮงครับ จากโคดอินดี้ครับ ผมเป็นทีมจัดงาน ผมอยากจะขอเวลานำเสนอตัวงานหน่อยครับเพราะตอนนี้งานโคดอินดี้มันจัดที่ทศภาคอารีนาไม่ได้ เขาบอกอะไรนะโคดอินดี้อ๋ออินดี้เหรอลูกแม่ก็ประกวดหนังอินดี้นะ ไม่ต้องเรียกท่านก็ได้เรียกแม่ก็ได้ ครับ พี่เอรู้ว่าผมน้ำตาไหลเลยนะโหแบบ คือคำนี้ดันกลายเป็นคำนึกออกพี่เฮง คือแม่งไหลเองอ่ะมันจุกอ่ะคือแบบเฮียคุณแบบเราเหนื่อยมาเขาบอกเดี๋ยวเขาจะช่วย ผมพรีเซนต์ตรงนั้นอ่ะสุดท้ายเขาก็ไปเดินเรื่องแหละสุดท้ายก็ยังไม่สามารถช่วยได้ ก็กลับมาที่กฎหมายไงมันมีเรื่องของกฎหมายอยู่เอกสารนะแม่ก็จะเกษียณแล้วอ่ะ ครับ ถ้าทำอะไรไปก็วุ่นนะในวันนั้นพอมันไม่ได้ใกล้ถึงงานประมาณ3 วันถ้าผมจำไม่ผิดนะผมบอกให้ทีมโพสต์เลยเจอการลานพระบรรลุทรงม้าเราจะไปประท้วงกระทรวงคมนาคมกันไปขอให้ได้จัดงาน เดินไปขอความช่วยเหลือจากกระทรวงโทรมนาคม9 โมงเช้าแม่งมาเกือบ30 คนเตรียมยกกันละเตรียมจะเดินละไม่ได้ไปประท้วงโวกเวกนะครับเหมือนเดินเข้าไปเพื่อจะไปชี้แจงไปขอความช่วยเหลือไปถูกแต่มีป้ายไม่รู้ว่าก็ไฟแล้วมันไม่ได้เราก็ต้องไปถึงผู้ใหญ่ละเพราะการท่าเรือก็ขึ้นกับที่นี่ครับแต่เมื่อกี้ทีนึงคือมันไม่ควรนะแต่ตอนนั้นเราก็สดมากเราก็ยังแบบมันพุ่งพลาดยังวัยรุ่นอยู่นะครับก็พอสักพักหนึ่งก็ภาคกุ้งก็เอาโทรศัพท์มาเฮงท่านโทรมาแล้วบอกท่านอะไรวะท่านไหนที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงโทรมนาคมครับมึงรับสายหน่อยเฮงสวัสดีครับท่านพวกเธอไม่ต้องเดินไปแล้วนะผมเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วเอาเหมือนหนังแล้วทำไมบทจะง่ายมันง่ายเพราะอะไรเขาบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยครับแล้วก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะจัดแล้วเขาจะจัดการให้แล้วไปครับอีกวันหนึ่งไปแล้วได้ไหมวันนี้วันศุกร์แล้วเซตอัพงานพรุ่งนี้วันงานแล้วพอไปถึงก็เข้าห้องประชุมใหญ่เลยพี่เอก็เจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายก็มานั่งก็เขาเอากุญแจมาเป็นกุญแจโกดังครับเหมือนกุญแจโกดังใหญ่ๆมันอยู่ตรงนี้เลยกุญแจอยู่นี่ผู้ใหญ่โทรมาแล้วแต่ในแง่กฎหมายคงให้ตรงไม่ได้เราจะร่วมวางแผนกันพวกเราไปที่สน.ไปแจ้งความว่าทำกุญแจหายกุญแจโกดังทศภาคหายแล้วพี่ให้คนไปก่อนไปแจ้งความว่าเจอกุญแจผู้ใหญ่ทางการท่าเรือเนี่ยให้คนเอาไปให้สน.ว่าไปเจอกุญแจมาครับตกแถวข้างถนนแล้วให้เราไปแจ้งว่ากุญแจหายใครเจอบ้างไหมตอนเที่ยงเป๊ะเราไปถึงเลยครับพอไปถึงปุ๊บเราก็โพ่งเข้าไปเลยเราทำกุญแจการจัดงานทศภาคอารีนาหายครับมีใครเจอบ้างไหมอะไรเงี้ยมีใครเอามาฝากไว้ไหมหรือเขาบอกไม่มี ทั้งเด๋อเลยแบบพอสักพักหนึ่งก็มีคนแก่เดินมาถือกุญแจเนี่ยครับผมเจอกุญแจมาขอมาฝากแจ้งไว้ฝากไว้แจ้งไว้ผมก็ชี้เลยมันไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยกุญแจผมแต่ผู้ใหญ่ท่านนั้นบอกว่าอะไรรู้ป่ะไม่ใช่กุญแจของน้องเขาทำหล่นอยู่แถวนี้ผมต้องเข้าไปอยู่ในห้องดาวคราวนี้จากดาบเนี่ยกลายเป็นดาวแล้วเข้าไปอยู่ในห้องดาวแล้วก็ถูกการสอบสวนพี่คิดว่าตำรวจเขาจะรู้ไหมครับว่าทศภาคอารีนามีปัญหาการท่าเรือต้องรู้อยู่แล้วดิต้องรู้ในระดับหนึ่งตำรวจเขาบอกก็ได้ข่าวมาว่าทศภาคเขาคืนพื้นที่แล้วนี่เขามีปัญหากันอยู่พื้นที่ตรงนั้นมันจัดงานไม่ได้แล้วคุณเข้าไปจัดได้ยังไงโอ้โหแล้วผู้สนับสนุนรถแม่งกำลังเชี่ยพี่หนังจริงๆว่ะพี่เองแบบทุกอย่างแม่งกำลังต้องเซตอัพแล้วว่ามันเซตไม่ได้แล้วตอนนั้นแม่งบ่าย 3แล้วพี่แม่งซัดกันบ่าย 3เจรจาแบบ2 โมงประมาณ2 โมงเกือบ2 โมงแล้วครับแม่งก็โทรมาเฮงเอายังไงเนี่ยรอก่อนก็เขาบอกว่าถ้าคิดว่าเป็นเจ้าของงานจริงแล้วกุญแจเนี่ยจริงให้ทศภาคทำแฟกซ์มาผมก็โทรไปหาผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็บอกไม่ได้เฮงพี่ทำให้ไม่ได้ไม่งั้นพี่ก็โดนเอาเชี่ยโทรศัพท์มาอีกเฮงเอาไงเนี่ยทุกคนแม่งเวอร์นะเว้ยทุกคนสงสัยแล้วนะตัดเลยตัดหมายถึงตัดกุญแจโกดังเอางั้นเลยตัดเลยไหมตัดกุญแจปังแต่ตัวพี่ยังอยู่ที่สน.แต่ข้างในตัดแล้วตัดให้เปิดประตูเราพร้อมที่จะติดคุกไปด้วยกันเป็นไงเป็นกันแล้วสรุปพี่เฮงไอ้นี่ปะคุยกับตำรวจรู้เรื่องปะแล้วตำรวจบอกว่าถ้าทางทศภาอารีนาไม่สามารถให้หลักฐานยืนยันได้ผู้ใหญ่ที่การท่าระดับสูงมาการันตีพี่จำคุณแม่ท่านหนึ่งได้ปะที่ผมน้ำตาไหลเพราะคุณแม่บอกว่าถ้ามีอะไรช่วยบอกเลยครับผมก็โทรไปหาบอกคุณแม่บอกแม่ครับผมเฮงครับช่วยเฮงหน่อยครับตอนนี้ผมอยู่ที่สน.ผมก็เล่าว่าเป็นอย่างนี้ท่านบอกไงว่าเดี๋ยวแม่จะไปเซ็นให้แล้วมาปะแล้วมาประมาณสัก10 กว่านาทีก็มาแล้วอ่ะไม่ไกลไงท่านก็เซ็นเป็นพี่เอกล้าเซ็นไหมจะเกษียณแล้วด้วยนะจะเกษียณด้วยผมถามตัวเองผมจะกล้าเซ็นหรือเปล่าผมตอบไม่ได้เลยแต่คุณแม่เซ็นให้แม่เซ็นคุณแม่เซ็นเสร็จคุณแม่บอกว่าคุณแม่เซ็นให้แล้วนะจัดงานให้ดีๆนะลูกโหไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยอะแบบโคตรนักเลงอะโผมากอะเราก็หอบกุญแจไปครับพอไปถึงเหมือนซีนหนังเลยครับผมก็โยนกุญแจเลยจัดได้แล้วจัดได้แล้วจัดได้แล้วเราจัดได้แล้วเป็น10 วันมั้งเนี่ยเป็นอาทิตย์นะก็เป็น10 กว่าวันครับที่ผมต้องจมอยู่ที่ผมจะต้องผ่านด่านอรหันต์ให้ได้แล้วสุดท้ายมันก็ได้จัดปาฏิหาริย์จริงๆครับแล้วครั้งนั้นก็สักเซสด้วยครั้งนั้น 3,000 กว่าคนครับ 3,000 กว่าคน3,000 กว่าคนครับแล้วก็ยังไม่จบครับพี่เอหนังเหมือนมันจะดีนะตำรวจปิดงานอีกตำรวจปิดงานอีกมันไม่แฮปปี้เอนดิ้งเหรอไม่แฮปปี้เอนดิ้งครับตำรวจปิดงานตำรวจมาโคตรอินดี้จริงๆว่ะเกือบเที่ยงคืนทีมมาบอกเฮงตำรวจมาแล้วเว้ยเขาบอกว่ามีคนมาแจ้งว่าลูกเขาหายมางานนี้แล้วผมก็แนวทางเรานะอินดี้มาก่อนนะมาถึงก็เห็นตำรวจมาก็ชี้หน้าผมเลยบอกมึงไปปิดงานเลยพวกมึงคือผมเป็นเจ้าของงานแต่เขาไม่รู้ไงบอกมึงรีบไปปิดงานเลยเขาคิดว่าเราเป็นสตาฟครับผมก็ขึ้นเลยผมก็เลยไปขึ้นคอนโทรลแม่งเลยผับปิดตี 2ได้เราจัดงานเนี่ยไม่มีเหล้าไม่มีบุหรี่ทำไมเราปิดตี 2ไม่ได้คนแม่งก็เฮฮือตำรวจมาล้อมแล้วเพื่อนแม่งก็ดึงลงไอ้เฮงผมก็พูดผมก็พามผมไม่ใช่เรียกว่าพามนะพามไปเยอะคือมันทั้งเหนื่อยแหละเหนื่อยด้วยเดือดด้วยอะไรด้วยเต็มข้อผมพูดเต็มเหยียดเลยดีกว่าอยากพูดแม่งทุกอย่างที่แบบคนตัวเล็กจะทำสิ่งดีๆแม่งทำแล้วมันต้องเจอไงก็พูดเต็มเหยียดแต่สุดท้ายงานก็ต้องโดนปิดก่อนก็ปิดก่อนพาดอกไม่ได้เล่นพี่ตามาเล่นให้ผมฟรีด้วยนะพี่ตารักมากแอบมาเล่นสมัยก่อนยังฝิ่นได้แอบไม่ได้เนี้ยบขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ต้าแล้วครับพี่สองพี่บิ๊กทุกคนนะครับคือคนมองภาพของเทศกาลดนตรีโคตรอินดี้ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนะถ้าเกิดใครทันเนี่ยผมเชื่อว่าความเป็นมูดแล้วกันนะมูดของโคตรอินดี้เนี่ยมีความอินดี้มีความแบบดูแล้ววัยรุ่นมารวมตัวกันแต่โคตรอินดี้อย่างหนึ่งที่เขาทำมาตลอดคือไม่มีเหล้าไม่มีเรื่องแบบผิดกฎหมายยึดบุหรี่ช่วงแรกเนี่ยวุ่นมากเราก็ถกเถียงกันเพราะปกติผมก็เหน็บแสงดื่มปีที่1ปีที่2แต่ปีที่3แบบพอปีที่3ไม่ทำละทำไมผมถามพี่เฮงได้ไหมทำไมโคตรอินดี้ถึงแสดงเจตนารมณ์นี้ก็ต้องขอบคุณพี่แดงครับสคลสรสครับยื่นข้อเสนอมาว่าทางสคลสรสอยากจะสนับสนุนโคตรอินดี้แต่ห้ามมีเหล้ากับบุหรี่ในงานพี่ว่าตอนนั้นเราเดือดโคตรเถื่อนเลยเอาไงดีวะเนี่ยวุ่นแน่อันนั้นช่วงประมาณสักครั้งที่เท่าไหร่แล้วพี่เฮงครั้งที่3แล้วครั้งที่3ก็
เราถามตัวเราอ่ะสรุปเราจะแดกเหล้าหรือเราจะเล่นดนตรีวะเอาให้ชัดไม่ชัดเลยมึงจะกินเหล้ามึงจะเล่นดนตรีก็ลงมติกันกับทีมว่างานครั้งที่3และต่อไปจะไม่มีเหล้าและบุหรี่นะเว้ยแล้วศิลปินที่มาเขาจะโอเคกับเราปะวะช่วงแรกไม่ค่อยโอเคหรอกครับแต่ทุกคนก็เข้าใจอะไรเงี้ยแต่เราทำคำว่าจิตสำนึกอ่ะผมกำลังบอกว่าแบบมันไม่ได้เกิดขึ้นปี2ปีหรอกมันใช้เวลาเป็น5ปี10ปีอะครับเนี่ยนี่แม่งถ้าจะเป็นน่าจะเป็นเทศกาลดนตรีที่แบบไม่กี่เทศกาลดนตรีในเมืองไทยมั้งที่แบบเราเลือกไปแล้วแล้วก็ไม่อนุญาตให้ผู้สนับสนุนมาขึ้นเวทีรถไม่อนุญาตมีนะอยากเอาขึ้นเวทีให้เงินเยอะด้วยเหมือนมาแบบสปอนมาโปรโมทขอไทยอินหน่อยโน่นนี่นั่นเราก็รู้สึกว่าถ้าขึ้นไปแล้วคนจะมองเราไงอ่ะเพราะทุกคนมาเล่นด้วยใจครับเราก็ต้องทำอะไรที่กลับไปด้วยใจถ้าจะมาสนับสนุนก็ขอบคุณแต่ขอให้สนับสนุนมาด้วยใจจริงๆใช่ก็อยู่ข้างล่างไม่ต้องเอาขึ้นไม่ต้องเอาอะไรมาขึ้นเวทีไม่ต้องมีพี่เอไปดูได้แล้วถ้าจะไม่ค่อยมีโลโก้หรอกสนับสนุนนะก็มีสคลป้ายครับอะไรแค่นั้นนะครับก็ต้องขอบคุณสกับสคลก็เป็นส่วนหนึ่งให้เราตัดสินใจในปีนั้นถูกแล้วผมก็เชื่อเป็นการตัดสินใจที่ถูกถูกไม่มีผมไม่ได้บอกว่าคนที่ดื่มหรือคนที่สูบหรือคนที่สูบหรือคนไม่สูบจะเป็นคนดีหรือไม่ดีไม่เกี่ยวครับพระดีแต่คนที่ไปบวชบางคนไม่ดีการเมืองดีแต่คนที่ไปอยู่บางคนมันอาจจะไม่ดีคนที่ดูดและดื่มผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีครับก็ต้องพิจารณาเอาเองแต่ว่าคนดีก็เป็นระบบนิเวศหนึ่งที่เราเลือกแล้วว่าโอเคเราเลือกแบบนี้ก็ไม่เกี่ยวแต่เราได้ตัดสินใจไปแล้วอ่ะเพื่อที่ต้องเดินทางต่อไม่งั้นเราก็เดินไม่ได้อ่ะผมมองว่ามันไม่ได้ขาดทุนหรอกสำหรับผมนะครับตัวเลขมันขาดทุนแต่สำหรับผมคือแบบเราต้องรวยเท่าไหร่วะที่เราจะเปิดโอกาสให้ตัวเองให้เพื่อนพี่น้องได้เอาเพลงของตัวเองมาเล่นน่ะผมก็ไม่ต้องมีรถไงผมก็ไม่ต้องมีออปชั่นใดๆผมก็ไม่ต้องมีอะไรที่เป็นลิมิเต็ดเราเลือกที่จะเดินแล้วก็ไปให้สุดเลยก็เสียสละไงแสดงว่าในการจัดโค้ดอินดี้มาในเส้นทาง10กว่าปีของโค้ดอินดี้เนี่ยถ้าเรื่องในแง่ของตัวเลขการเงินที่เป็นแบบขาดทุนกำไรทางธุรกิจเนี่ยไม่ต้องพูดถึงขาดทุนอยู่แล้วแล้วเรารู้อยู่แล้วต้องขาดทุนรู้ตั้งแต่แรกแล้วด้วยรู้ตั้งแต่แรกแล้วก็เตรียมความพร้อมแต่เราได้กำไรบางอย่างกลับมาได้เพื่อนเนี่ยได้มิตรภาพอ่ะได้แบบผมมั่นใจว่าถ้าผมไม่มีเงินผมไม่อดตายอ่ะครับกินได้บ้านละวัน ก็เพื่อนอ่ะเวลาถ้าเราหมดลมหายใจเราจะนึกถึงอะไรนั่นแหละคือสิ่งที่ผมตัดสินใจนะแต่ว่าถ้าผมต้องตายไปวินาทีเนี่ยหรือใครก็ตามผมต้องการอะไรไอ้เหี้ยกูก็ไม่จะตายกูคงไม่ต้องการเงินหรอกซื้อไม่ได้แล้วใช่ยุคนั้นโค้ดอินดี้ในแต่ละปีอ่ะพี่เฮง ครับคนไปเที่ยวเนี่ยวัยไหนรุ่นไหนประมาณรุ่นเดียวกันกับเรา หรือเด็กหรืออะไรเงี้ยผมอยากรู้ไงตรงรุ่นตรงรุ่นคนจัดมันยังไงมันก็รุ่นนั่นแหละ ถูกป่ะพี่เอก็เพื่อนกันพี่น้องห่างกันไม่กี่ปีห่างกันแบบ3ปี 2-3 ปี4ปีใช่ไหมครับพวกนั้นก็ปี4ก็มีเด็กน้องปี1ปี2ปี3ก็เด็กมหาลัยแหละม.ปลายก็มาบางทีมาทั้งครอบครัวเลยมาเล่นสูงสุด251วงอ่ะพี่เอโอ้จริงป่ะสูงสุด211วงลิฟลี่เป็นลิฟต์ออนเนอร์มาให้ประกาศนียบัตรว่าเป็นเทศกาลดนตรีที่มีวงดนตรีมากสุดในเอเชียโดยไม่มีแอลกอฮอล์เล่นคนละ5เพลง4เพลง6เพลงปาไปกี่ชั่วโมงวะเนี่ยพี่เองไม่รู้แต่มันเห็นภาพคือแบบมีน้องมาจากชลบุรีสายเขาเล่นพวกเมทัลหนักๆโอ้มาเป็นครอบครัวลงรถตู้มาเลยครับหัวเกียร์มาเลยอ่ะเฮ้ยเนี่ยแหละนั่นใช่แล้วล่ะเรามาถูกทางแล้วมันมีความสุขอ่ะผู้ใหญ่บางคนอายุ60มาเล่นก็มีครั้งที่แบบคนเยอะที่สุดเลยพี่เองคือครั้งไหนที่จัดที่ผาไทยล็อก 15,000 คนนั่นคือก่อนโควิดก่อนโควิดนะผมจำได้ว่ามันจะมีครั้งใหญ่มากๆอยู่แต่ก่อนที่ผาไทยล็อกอ่ะเราจัดที่ตรงเลียบทางด่วนครับจัดที่เลียบทางด่วนชื่อตอนว่าวงไม่ดังก็ฟังกันบ้างเถอะวงแบบสุดไปเลยอ่ะโคตรชอบครีเอทีฟแบบโคตรอินดี้คือมันเป็นเสียงที่เราจะตะโกนออกไปอ่ะเสียงเราอ่ะเสียงเราอ่ะใช่ไหมครับมันเป็นเสียงเราอ่ะนับแล้วเนี่ยถ้าเกิดเอา16ครั้งของโคตรอินดี้อ่ะพี่เฮง
เราประมาณได้ไหมเรามีเพื่อนๆวงดนตรีสักประมาณกี่วงผมว่าน่าจะมีประมาณ500วนๆเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันไปล้มหายตายจากไปจนกลายเป็นเพื่อนซึ่งนี่มันเกิดจากโคตรอินดี้จริงๆก็เกิดมาจากโคตรอินดี้ครับแล้วก็ด้วยเวลาแหละเวลามันหล่อหลอมอ่ะให้ทุกอย่างมันเดินมาได้จริงๆในยุคนั้นที่เราทำในหลายๆปีขึ้นมากับโคตรอินดี้อ่ะพี่เฮงเวลาฟีดแบ็กจากคนดูอ่ะผมเชื่อว่าพี่เฮงก็ต้องน่าจะได้ยินจากคนที่ไปร่วมงานจากอะไรเงี้ยมันสนุกจากอะไรเวลาคนไปร่วมโคตรอินดี้สิ่งที่ทำให้คนมันเป็นรวมกันเป็นหมื่นหลายๆพันคนอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรเขาไปเชียร์เพื่อนเขาไปได้ดูวงดนตรีที่ไม่ได้ดังมากไปดูเพื่อนไปฟังเพลงใหม่ๆไปให้กำลังใจไปรู้จักเพื่อนใหม่รู้จักเพื่อนใหม่นั่นแหละครับคือตัวโคเอนดี้ผมวางไว้ให้มันเป็นธรรมชาติผมไม่ได้วางอัตลักษณ์อะไรมาเลยคือปล่อยให้เป็นธรรมชาติอ่ะบางปีเราโดนพูดบอกว่าเป็นโคตรอีโมช่วงนั้นอีโมมันเยอะก็อีโมเยอะก็เยอะเลเก้เยอะก็เป็นคนเลเก้ไปผมไม่ได้ติดไม่คือเราไม่ได้ล็อกว่าต้องให้มันว่ามันจะต้องเป็นยังไงเราไม่ได้มีการวางกลยุทธ์พันธกิจแต่มันฮิตจริงๆนะมันไม่มีอ่ะพี่มันไม่มีการวางแผนเรื่องมาร์เก็ตติ้งไม่มีแล้วไม่มีเลยเพราะทุกคนต้องจะเข้าใจว่าเชื่อแบบคนจัดโคตรอินดี้แม่งแบบต้องสุดยอดจิ๊บไม่มีมาถอดบทเรียนไม่มีรีเสิร์ชไม่มีอะไรอ่ะรู้อย่างเดียวอ่ะจะทำมันเพราะมีความสุขเราได้เล่นเองด้วยได้เพื่อนเล่นถ้าเราจะทำมันอ่ะเราอยากให้โอกาสคนให้เยอะที่สุดมันก็เราก็จะมีอากาศมากที่สุดเช่นกันเพราะอากาศเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าอาหารและน้ำผมเชื่อเรื่องพวกนี้ครับผมก็เดินทางแบบนี้แหละแล้วจนทุกวันนี้ต่อให้พี่เฮงอันนี้ก็เราก็คุยตรงไปตรงมานะต่อให้พี่เฮงซักเซสแล้ววันนี้มีเฮฟวี่มีเทศกาลของตัวเองหลากหลายรูปแบบอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าอีกหลายๆคนก็ยังติดเฮงโคตรอินดี้อยู่เลยนะก็ผมมีนามสกุลโคตรอินดี้ติดท้ายพี่ไปอยู่เลยนะก็ไม่ปฏิเสธครับ ผมจะเรียกผมเฮงโคตรอินดี้เฮงเฮฟวี่ได้หมดเฮงลูกแม่แต๋วผมพอดีเราทำหลายอย่างมันก็มีหลายนามสกุลอ่ะครับจริงๆก็เฮงบุรินทร์แซ่ล้อคือเราไม่ได้คือเรียกอะไรนะเราไม่ได้สถาปนาตัวเองให้มันเป็นธรรมชาติเฮงก็ได้อะไรเงี้ยแล้วผมก็ไม่ได้เปลี่ยนผู้ใหญ่บางคนก็อยากให้ผมเปลี่ยนเป็นนักธุรกิจหรือมี mindset ให้มันอะไรผมรู้สึกแบบผมอยากตายไปแบบผมอ่ะผมไม่อยากตายไปแบบในสิ่งที่ผมไม่ได้อยากเป็นแต่ว่าพอนอกจากตัวงานที่พี่เฮงอยากทำโน่นนี่นั่นแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงงานของ Heavy วันนี้ที่แบบเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนน่าจะค่อนข้างรู้จักหน่อยมีอย่างเมื่อกี้พี่เฮงเพิ่งมาจากไปดูงานเตรียมงานครับอันนี้ก็คืออีกเทศกาลนึงครับวันปล่อยเสือครับวันปล่อยเสือครับวันปล่อยเสือครับพี่อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์มันเป็นยังไงพี่เฮงวันปล่อยเสือมันไม่ได้คิดโดยตั้งโจทย์อะไรมาคิดเลยมันเกิดมาจากสิ่งเล็กๆคือตอนช่วงประมาณม.3ผมแอบชอบผู้หญิงอยู่คนนึงครับปัจจุบันเธอมีลูก2คนแล้วล่ะก็เจอกันอยู่นะครับแล้วก็เขาก็อยู่หน้าห้องเป็นเด็กเรียนอะไรเงี้ยเราก็เด็กหลังห้องครับก็หาจังหวะที่จะบอกชอบอะไรเงี้ยกีฬาสีคงไม่ได้อ่ะวาเลนไทน์นี่โหไม่ได้เลยก็คราวนี้มันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วใช่เราก็จะต้องไปค่ายลูกเสือผมก็หิ้วกีตาร์ไปด้วยแล้วจังหวะที่เล่นรอบกองไฟเล่นละครเสร็จมันก็จะมีเวลาว่างเพื่อให้ได้พักผ่อนแล้วก็ค่อยไปนอนก็ใช้ชั่วโมงนั่นแหละที่มันว่างเอากีตาร์หิ้วกีตาร์จากขึ้นรถไปเนี่ยเป็นยามาฮ่าคลาสสิกสายเอ็นอ่ะเยอะมากโคตรคลาสสิกเลยนั่นแหละแล้วก็ไปนั่งจ๋องตรงนั้นอ่ะแล้วก็เล่นเพลงรักเธอเสมอนานเท่าไรยังรักเธอเหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอเล่นเพลงนี้ครับให้เธอฟังแล้วมันก็เป็นความทรงจำก็ต้องบอกพี่เอทุกงานที่ทำเฮงเองก็ไม่ได้รีเสิร์ชหรือเอามาร์เก็ตติ้งนำเลยอิโมชันแนลความรู้สึก
ความทรงจำ passion ล้วนๆเลยแล้วปี54น้ำมันท่วมใช่ป่ะครับเราก็นั่งจ๋องเหงางานก็ไม่ค่อยมีก็เลยถามว่าเราอยากทำงานอะไรบ้างครับเวลาผมจะเดินหน้าเนี่ยไปผมจะชอบย้อนดูอดีตเพราะว่าการที่เราได้ทำอะไรที่มันเป็นตัวเราเป็นประสบการณ์ของเรามันง่ายที่สุดอ่ะครับเพราะเราเรียนรู้และถอดบทเรียนที่ตัวเรานะแล้วก็มีเรื่องอะไรบ้างโอ้โหเยอะมากมายนะก็อยู่ๆมันก็คิดถึงวันค่ายลูกเสือนี่แหละผมก็เลยปิ๊งไอเดียว่าอยากจัดเทศกาลดนตรีที่ค่ายลูกเสือแค่นี้ก็เหมารถตู้ผมขับรถไม่เป็นไงผมก็เหมารถตู้นั่งไปคนเดียวค่ายลูกเสือวชิราวุธแต่ค่ายลูกเสือวชิราวุธจัดไม่ได้ครับก็เป็นค่ายของทางราชการอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาก็มามี9 ปีอ่ะผมเป็นคนที่ถ้าเมื่อได้คิดอะไรแล้วอ่ะผมต้องทำให้มันผมต้องทำให้ได้ครับจะนานเท่าไหร่ก็ตามจะช้าหรือจะเร็วแต่ต้องทำเมื่อได้รับปากหรือได้พูดแล้วอ่ะก็ใช้เวลานานมันนานไปนะ9 ปีเราก็ยังก็เลยเกิดงานวันปล่อยเสือขึ้นมาอันนี้บอกคนดูก่อนว่าพี่เฮงตอนนี้ก็คือ Heavy Organizer ถูกไหมครับพี่เฮงก็เป็นผู้ก่อตั้งใช่ครับผู้ก่อตั้งครับแล้วก็ยังเป็นผมเชื่อว่าเป็น CEO นะตอนนี้ก็เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นผู้ลงทุนโดยไม่มีนายทุนใดๆคนจะสงสัยผมว่าผมต้องมีนายทุนอยู่ข้างหลังคอนเสิร์ต Heavy แต่ละอันแม่งใหญ่เว้ยนายทุนใครอยู่เบื้องหลังวะผมบอกพี่เองตรงไปตรงมานะครับไม่มีที่รอดได้เพราะการเงินการบัญชีเราแข็งแรงและกิเลสผมน้อยผมไม่มีรถนะจริงไหมเนี่ยผมไม่มีรถไม่มีของสะสมในชีวิตไม่มีทองไม่มีอะไรไม่มีครับไม่มีเลยมีเนี่ยแหละมีเฮฟวี่มีเฟสติวัลเนี่ยเป็นลูกอัปเดตแล้วกันนะปัจจุบันนี้เทศกาลที่มีอยู่ณปัจจุบันในมือของพี่เฮงมีอะไรบ้างก็มีริมผาแล้วมีอะไรอีกริมผาเสร็จก็จะมีงานSunset Beach เทศกาลดนตรีเลเกสกาอันนี้ก็เดือดอันนี้เดือดทุกปีรักษาไว้เขาบอกเลเกสกามันตายไปแล้วพี่เอไม่ตายผมคือเรารู้นะว่ามันยังคงอยู่ใช่ตามแบบผับบาร์ร้านอาหารตามเกาะมันยังคงอยู่ใช่เราก็รักษาไว้ริมผาปล่อยเสือ Sunset แล้วก็ Paradise เทศกาลดนตรีร็อกแห่งชาตินะครับปีนี้คงหยุดไปก่อนเตรียมความพร้อมปีหน้าแล้วมีอะไรอีกฮะแล้วก็มีเด็กเทปเด็กเทปครับเด็กเทปก็อาจจะมีวันที่14 ธันวาปีนี้ปีนี้เดี๋ยวมีใช่ครับโอเคแล้วมีอะไรอีกฮะแล้วก็จะมีงานเซิร์งหลายยูนิตเนาะครับหลายเฟสครับแล้วก็มีเซิร์งปกติก็มี EDM อันนี้เป็น TDM Thai Dance Music ครับก็จะมีเซิร์งครับแล้วก็จะมีงานสหายก็จะเป็นเพื่อชีวิตรุ่นใหม่ถึงรุ่นใหญ่ครับนี่แหละครับมีมนุษย์ไฟฟ้างานอิเล็กทรอนิกส์ไลฟ์เพอร์ฟอร์แมนซ์อันนี้ผมเคยได้ยินเคยเห็นก็เป็นงานเฉพาะกลุ่มจริงๆแต่วันนี้เทศกาลทั้งหมดเนี่ยที่พี่เฮงแล้วก็เฮฟวี่เดินมาเนี่ยที่พี่เฮงเล่าให้ฟังทุกเทศกาลดนตรีทุกงานทุกอีเวนต์ทุกเฟสติวัลเนี่ยถ้าเกิดผมพูดแบบนี้ได้ไหมว่าทุกอย่างมันน่าจะมีจุดเริ่มต้นมาจากโค้ดอินดี้เราใช้คำนี้ได้ไหมถูกต้องในงานของพี่เฮงก็จะได้เห็นอีกหลากหลายงานแหละผมเชื่ออย่างนี้นะก็คงไม่เยอะครับพี่เอผมแจ้งเลยว่าคงไม่ได้จัดงานเยอะแบบเมื่อก่อนละเพราะว่าก็ต้องอยู่กับแม่ต้องมีเวลาคือผมต้องออกแบบชีวิตใหม่นะจริงนะตอนนี้เฮงต้องออกแบบชีวิตใหม่แล้วคือชีวิตที่เคยวางไว้แบบโหเงี้ยผมตัดขอบฟ้าแล้วพี่สำหรับผมเองนะผมตัดไปแล้วเราคงไม่ได้จัดงานเยอะแต่เราจะเน้นใส่รายละเอียดใส่ใจแล้วทำลึกทำกว้างทำในสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆในงานหนึ่งอ่ะให้มันรู้สึกอ่ะเนาะละเมียดกับมันมากใช่แบบเนียนขึ้นอ่ะปริมาณอาจจะลดลงแน่นอนแต่คุณภาพใช่มันจะละเอียดขึ้นดังนั้นอยากทำแบบนั้นครับแล้วถ้าเกิดผมถามถึงตัวโค้ดอินดี้ล่ะครับมันจะเดินยังไงต่อหรือมันจะกลับมาหรือมันจะไปยังไงเฉลยครับโค้ดอินดี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะเป็นมูลนิธิสิ้นสุดแล้วครับพี่เอผมก็เฉลยก็ได้ที่ผมออกแบบผมบอกผมต้องออกแบบชีวิตใหม่นี่คือเรื่องนี้เลยนะแสดงว่าตอนนี้คือถ้าคนกำลังจะถามหาเทศกาลดนตรีโค้ดอินดี้น่าจะไม่มีละ
แต่เป็นรูปแบบในมูลนิธิไม่ได้บริษัท อ๋อ เป็นไปเลยนี่คือกำลังจะเดินไปในความเป็นมูลนิธิแล้วไปเลยผมชอบกระจกเงาผมชอบอาจารย์ศาสินครับชอบมูลที่สื่อนาทัศเสถียรครับผมชอบผมรู้สึกว่าไอ้นี่แหละคือของจริงคือสัจธรรมคือความยั่งยืนแล้วมูลนิธิโคตรอินดี้ที่พี่เฮงตั้งใจไว้มันจะเป็นมูลนิธิสำหรับเด็กและเยาวชนเพราะผมเติบโตจากศูนย์เยาวชนห้วยขวางครับก็เพื่อเยาวชนเพราะผมก็คิดผมยังเป็นเยาวชนอยู่นะเพื่อเยาวชนและดนตรีใช่ครับคราวนี้เราเอาเรื่องนี้แหละคือทุกคนจะถามแล้วโคตรอินดี้จะไปถึงจุดไหนก็นี่แหละแล้วก็กระจายไปเลยมันไม่จำเป็นไงที่ผมจะต้องมาถือคนเดียวก็กลับมาที่เดิมถ้าผมไม่อยู่แล้วโคตรอินดี้อยู่ไงแต่พอฟังพี่เฮงแล้วภาพมันชัดนะเพราะว่าจากตอนแรกเลยที่เราคุยกันตั้งแต่แรกๆพี่เฮงบอกว่าไม่รู้หรอกไอ้คำมาร์เก็ตติ้งอ่ะแต่ถ้าเกิดภาษามาร์เก็ตติ้งอ่ะจุดเริ่มต้นโคตรอินดี้มันคือคอมมูนิตี้อ่ะครับซึ่งพอพี่เฮงบอกว่าสิ่งที่กำลังเป็นและกำลังจะเดินสู่อนาคตมันการเป็นมูลนิธิเพื่อให้โอกาสกับคนอื่นเนี่ยมันคือการขยายคอมมูนิตี้แล้วนะตอนเนี้ยโอ้ขอบคุณพี่นี่ผมไม่ได้คิดมุมนี้เลยเนี่ยมันคือการขยายคอมมูนิตี้ไปสู่อีกกลุ่มหนึ่งและอีกรุ่นสู่รุ่นแล้วนะถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆก็อยากให้มันคือเขาเรียกแล้วเราอยากให้มันคงอยู่เพราะถ้าวันหนึ่งไม่อยู่ก็ให้เขาอยู่ไปซะอุตส่าห์สร้างมาแล้วใช่ไหมครับเราลงทุนด้วยแรงกายและแรงใจและจิตวิญญาณเราไปมากมายครับผมรู้สึกว่าผมไม่อยากให้มันหายไปอยากให้มันอยู่ก็อยู่แบบไหนก็ต้องแบบนี้แหละผมถามแบบตามสคริปต์ของพอดแคสต์ที่ควรจะถามได้ไหมอันนี้คือที่สัมภาษณ์พอดแคสต์อยู่นี่ครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะเนี่ยจริงเหรออุ้ยขอบพระคุณมากพี่เองแต่ขออนุญาตถามนิดนึงโคตรอินดี้มันให้อะไรกับพี่บ้างวะพูดในของผมนะโคตรอินดี้ให้ชีวิตเพราะชีวิตผมคือโคตรอินดี้ถ้าผมไม่มีโคตรอินดี้ผมไม่มาถึงวันเนี้ยเพราะโคตรอินดี้คือสถาบันครับมันไม่ใช่เทศกาลดนตรีมันคือสถาบันเพราะเฮงไม่เคยอยู่ในบริษัทออร์แกไนซ์ไหนผมไม่มีสังคมของผู้จัดใดๆในประเทศไม่ได้เริ่มต้นจากการไปอยู่ที่ไหนผมเริ่มต้นด้วยตัวของผมเองกับเพื่อนๆเลยรับรู้ว่าการที่คนหนึ่งคนที่จะขึ้นมาทำในความฝันที่เรารักมันไม่ง่ายเลยครับพี่โคเอนดี้ให้ชีวิตครับเพราะชีวิตผมคือโคเอนดี้ผมตอบได้เท่านี้แล้วทั้งสุดยอดแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าขอบคุณพี่เฮงจริงๆเพราะว่าผมว่าต้องขอบคุณพี่เพราะว่าเรื่องของโคตรอินดี้เนี่ยคือพอมันมานั่งแบบนั่งเราทีมงานมานั่งคุยกันเชื่อมันเป็นเทศกาลดนตรีที่โคตรฮิตเลยว่ะแล้วแบบเชื่อเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีสตอรี่ที่มันหลากหลายนะเพราะยิ่งมานั่งฟังพี่เฮงพูดเชื่อสตอรี่แม่งเยอะกว่าที่คิดอีกอะไรเงี้ยก็เป็นช่วงเวลาของมันจริงๆครับพี่ที่เราได้ใส่ให้มันจริงๆแล้วก็ผมจะบอกว่าโอเควันนี้เราบันทึกกันวันที่พี่เฮงอุตส่าห์ให้เกียรติมาจริงๆไม่ให้เกียรติครับแต่ว่าไอ้คลิปเนี้ยเราวันนี้เราบันทึกกันแต่ว่าวันที่เราจะปล่อยคลิปมันจะตรงกับวันที่16สิงหาซึ่งมันก็ครบรอบ21ปีโคตรอินดี้พอดีเป๊ะขอบคุณพี่เอมากนี่จริงไหมเนี่ยพี่จริงโคตรโหดนะเราจะปล่อย EP เนี้ยวันที่16สิงหาครบรอบ21ปีโคตรอินดี้พอดีเป็นบุญของโคตรอินดี้เลยนะโอ้ยผมขอบพระคุณมากครับพี่เฮงแล้วก็ขอบคุณคนดูด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เฮงในทุกๆโปรเจกต์เพราะว่าเรารู้ว่าพี่เฮงตั้งใจดีในทุกๆงานจริงๆแล้วก็ตุลานี้ติดตามด้วยวันปล่อยเสือครับวันปล่อยเสือเดี๋ยวไปสนุกกันไปครับพี่วันที่เท่าไหร่นะพี่เฮง26-27 ตุลา26-27 ตุลาค่ายลูกเสือภูริทัศน์นะก็ติดตามกันครับนะขอบคุณมากครับพี่เฮงครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เอทีมงานทุกคนขอบคุณครับ